อยากเป็นคนที่เจริญหุ่งเฮืองหามเฮ็ด3ข้อนี้เพราะว่าซาก็ได้เอา3ข้อนี้มาจากครูคนหนึ่งเนาะก็เลยเย็บมาบอกต่อกันข้อที่1อย่าคอยจับผิดคนอื่นว่าไผสิเฮ็ดหยังข้อที่2อย่าคิดอิจฉาคนอื่นว่าคนอื่นสิได้ดีกว่าตนเองข้อที่3บ่ต้องสนใจว่าไผสิเฮ็ดหยังเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องของเฮาเนาะปกตินี่คนเฮานี่ก็บ่ค่อยมีความสุขอยู่แล้วก็สิหาความทุกข์มาใส่ตัวเองเพิ่มเฮ็ดหยังอีกกับผู้เริ่มมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องสาสุนิสาไว้เนาะเพื่อสิมีพลาดคลิปดีๆกับซาต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี